ฟีดแบ็กต่อมาบอกว่าเสียงสติเวอร์ชันนี้นุ่มนวลนะเนียนกว่าเวอร์ชันก่อนไม่รู้สึกปวดหัวรอเวอร์ชัน30 นาทีและ1 ชั่วโมงอันนี้ก็เป็นอีกเสียงยืนยันนะคือว่ามาถูกทางนะถ้าหากรู้สึกว่าเอางี้ผมบอกความจริงให้นะคือไอ้ที่คุณต้องฟังไปเนี่ยมีเวอร์ชั่นเก่าปนอยู่ด้วยนะเพราะถ้ามีไอ้ความแน่นมากเกินไปเนี่ยนะในช่วงเวลาสั้นๆแค่7 นาที8 นาทีบางทีอาจจะรู้สึกไม่ปลอดโปร่งนักแต่ว่าถ้ามีแบบแน่นด้วยแล้วก็ปลอดโปร่งด้วยมาผสมกันเนี่ยมันจะได้ทั้งความนิ่งแล้วก็ความรู้สึกกว้างนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคใหม่ที่เพิ่งใช้ในเวอร์ชั่น7 นาทีนี้นะมีเวอร์ชั่น7 นาทีกับ8 นาทีที่จะใช้เทคนิคนี้ส่วนเวอร์ชั่นครึ่งชั่วโมงกับเวอร์ชั่น1 ชั่วโมงเนี่ยจะแน่นตลอดเลยนะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนย่านความถี่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกว้างออกไปเรื่อยๆเองอยู่แล้ว